เอาจริงคือในนี้เหมือนรวมของฮิตที่แบบเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อะต้องอยู่ในห้องนี้ประหยัดแต่ไม่มีความรู้พลาดไปแล้วอะแล้วฉันก็ยังไม่ได้แก้มาสักทีนะวันที่เราไปสั่งและจ่ายตังค์อะไม่กล้าบอกพี่แทนเพราะแบบโดนว่าแน่ๆโดนดุแน่ๆเลยอีกหนึ่งคำถามนะคะที่คนถามพาวมาเยอะมากแล้วคนก็สงสัยเยอะมากห้องของพาวที่พาวถ่ายรูปอยู่บ่อยๆเนี่ยเปลี่ยนมุมนู่นนี่บ่อยๆเนี่ยมันคือที่ไหนมันคือห้องอะไรหรือพาวเช่าสตูหรือเปล่าหรือพาวเปิดเป็นสตูหรือเปล่าก็เลยจะมาไขข้อสงสัยนะวันนี้เราจะทำรูมทัวร์กันค่ะแต่ว่าเราให้ดูก่อนว่าที่เราเช่าเนี่ยนี่มันมีตรงนี้ค่ะเป็นดาดฟ้าเป็นซีนที่เราถ่ายบ่อยมากไม่ใช่แสงปกติที่เราถ่ายคือตอนนี้ประมาณ 11 โมงใช่ไหมแสงที่เราชอบที่สุดตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาประมาณ 3 โมงถึง 5 โมงไม่เกินนี้แดดจะลงมาและคือทำให้ชุดดูสวยมากแดดกระทบกับตึกต่างๆหรือว่ากระทบกับท้องฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนแบบฟีลแบบอยู่ปารีสนี่แดดปารีสมากเคยมีถ่ายรูปนึงแบบเฮ้ยแดดดีมากก็คือตรงนี้นี่เองเป็นเหตุผลเลยไหมที่เลือกอยู่ดาดฟ้าไม่มันเป็นของแถมมา แต่ว่าตอนเลือกอะไม่ได้มาตอน 3-4 โมงไงก็ไม่รู้ว่าอ๋อมันมีแดดแถมมาขนาดนี้อะไรอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูว่ารูปไหนบ้างที่เราถ่ายหลายคนอาจจะคิดว่าออฟฟิศของพาวสตูดิโอของพาวมันต้องใหญ่มากแน่ๆเลยมันดูมีหลายมุมเนาะไม่จะมันคือห้องจิ๋วเดียวแบบจิ๋วเดียวมากๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูคือความจริงอันนี้เป็นออฟฟิศที่พาวแชร์กับน้องสาวทำร้านต่างหูนะคะชื่อว่ายาวิสเราก็แชร์กันคิดภาพคือห้องมันมี4ส่วนใช่ไหมของน้องอ่ะ3ส่วนของเราอ่ะส่วนหนึ่งเป็นส่วนจิ๋วๆอยู่ข้างในสุดค่ะไปค่ะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ออฟฟิศของพาวค่ะคือเรากำลังจะแบบมีสเปซของตัวเองยังแต่งไม่เสร็จเลยแล้วแบบของที่มาก็น้อยนิดมากแล้วเราก็จะเดี๋ยวจะมีม่านนะคะเป็นคานอันนี้จะเป็นอันนี้ที่จะก็คือกั้นอาณาเขตจะได้ไม่ต้องมายุ่งกันออฟฟิศขนาดนี่คือขนาดเท่าไหร่อ่ะ20 ตารางเมตรก็คือเกือบ20 ตารางเมตรคือพื้นที่น้อยมากนะแต่เราก็ยังแบบยังฝืนที่จะสร้างห้องตัวเองปิดอันนี้ข้างหลังคือของน้องสาวเป็นโซนกินข้าวซึ่งมันรกมากเพราะว่าเราทำการย้ายของรกๆจากห้องนี้ไปห้องหนูนะคะแน่นอนทำการแสดงเอาจริงมันเริ่มจากโควิดปีที่แล้วก็คือช่วงประมาณเมษาพฤษภาประมาณนี้ก็เป็นช่วงที่เราอยู่บ้านกันเยอะมากกับน้องสาวแล้วแบบรู้สึกว่าน้องสาวก็อยากขยายกิจการเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านอย่างเดียวเลยแล้วมันก็แบบถ่ายรูปถ่ายงานนู่นนี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยหลายอย่างไม่สะดวกอยู่ดีน้องสาวก็มาเจอที่ตึกตรงแถวนี้ใกล้บ้านด้วยเราควรจะเช่าตรงนี้ดีไหมเพื่อทำเป็นออฟฟิศของทั้งน้องแล้วก็ของทั้งพาวอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ตัวแรกที่อยากจะนำเสนอตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ที่เราสั่งแล้วรอประมาณ3 เดือนหลายอย่างในห้องเนี้ยคือต้องมีการรอคอยอ่ะเขาเรียกกันว่าทอมแวกคือทอมแวกน่าจะเป็นชื่อดีไซเนอร์นะเราอ่ะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องชื่อเราแค่เห็นว่ามันสวยก็ชอบละสั่งจาก North Republic ของในห้องนี้หลายชิ้นก็มาจาก North Republic นะคะเป็นแบบร้านเฟอร์นิเจอร์ที่รวมดีไซเนอร์แบรนด์เยอะมากก็อันนี้คือหนึ่งในนั้นที่เราชอบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีตรงนี้ก็เป็นชั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีชั้นนี้เหมือนกันเอาจริงคือในนี้เหมือนรวมของฮิตที่แบบเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์มันต้องอยู่ในห้องนี้โทเลนะคะไม่แน่ใจออกเสียงถูกปะก็คือเป็นชั้นวางของคืออันนี้มันสามารถแบบว่าแผ่ออกเป็นแบบแบนๆด้วยได้หรือว่าจะตั้งมาก็ได้นะคะเป็นสีที่แบบมาตัดโทนของห้องเราให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นสีน้ำตาลที่ห้องเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่สีนี้ได้มาจาก IG Vintage Agent เป็นร้านใน IG ที่แบบรวมของ Vintage อะไรเงี้ยก็มีเทียนเยอะมากนะคะมีหลายแบรนด์เลยที่ชอบที่แจกันนี้ก็มาจาก North Republic นะคะเป็นของ Hey ค่ะอันนี้ก็คือซื้อมาจาก IG เหมือนกันนะคะเป็นแบรนด์ IG ชื่อ Decoller นะคะก็เป็นแบบสารพัดประโยชน์นะตั้งของได้เอาไว้ใส่ของเขามีถ้วยแก้ววันนี้เข้ามาด้วยใส่ดอกไม้นู่นนี่สารพัดประโยชน์ตั้งโชว์เพิ่มสีสันให้ห้องนะคะอันนี้คือเรามี3สีเลยอะเดี๋ยวพาไปดูอีกสิ่งแรกเลยที่เราเลือกจากการทำออฟฟิศเราอะคือดูแสงก่อนว่าตรงนี้แสงดีหรือเปล่านี่คือสิ่งแรกที่เราคอนเซิร์นมากเช็คเลยว่าเนี่ยถ่ายตรงนี้ดีไหมถ้าฝั่งนู้นเป็นยังไงแสงมาตอนไหนอะไรเงี้ยเช็คจากห้องเปล่าทดสอบด้วยการเซลฟี่แสงดีหรือเปล่าอันนี้แสงโอเคระยะเวลาเกือบปีกว่าเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าแสงสำคัญมากซึ่งตรงเนี้ยเป็นแสงที่แบบตอบโจทย์เราที่สุดอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเลือกด้วยกันมีความเรียบความเป็นกลางอยู่ก็เป็นอันนี้แต่อยากให้ดูที่เราเลือกเองอะเลือกเองแล้วพังเลยอันนี้คือสิ่งที่พังที่สุดที่แบบในห้องเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบพลาดไปแล้วอะแล้วฉันก็ยังไม่ได้แก้มาสักทีนะคะคืออันนี้เชฟพม่านะ
ากเราชอบสีชมพูให้ดูก่อนนะถ้าแบบมันทึบๆอะแล้วที่เราไปดูของน้องอะคือสั่งร้านทำใช่ป่ะเนี่ยเป็นคนแบบอยากประหยัดอะไรที่คิดว่าประหยัดได้หาเองได้อยากจะหาเองก็ไปร้านผ้าม่านที่สำเพ็งก็ไปเจออันนี้ตัวอย่างอะเนาะมันก็จะมีแค่เท่านี้เฮ้ยสีน่ารักมากแบบห้องเราต้องน่ารักแน่เลยเจอผ้าม่านนี้เข้าไปพอวันที่เขามาติดเท่านั้นแหละไม่รู้จักว่ามันมีการเขาเรียกอะไรโปร่งแสงเหรอเขาไม่รู้ถ้าถามว่าอะไรที่สุดว่าพลาดที่สุดในการเลือกของเราก็คือผ้าม่านแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยแล้วน้องก็บ่นตลอดว่าเมื่อไหร่พี่จะเอาผ้าม่านไปเปลี่ยนเขาก็แบบพิมพ์มันต้องแพง3,000แล้วมันไม่ได้มันเปลืองมากเลยป่ะมัน3,000เนี่ยแล้วสมมติพอเราร้อนเราปิดม่านใช่ป่ะคะก็คือห้องจะกลายเป็นสีชมพูทั้งห้องเลยเจ้าก็จะขอแนะนำนะคะว่าเป็นบทเรียนใครที่กำลังจะหาแบบผ้าม่านอะไรเงี้ยถ้าจะเลือกก็เลือกแบบที่มันมีกัน UV ได้กันแดดได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยกันแดดก็ไม่ได้กัน UV ก็ไม่ได้ไม่สวยถูกใจตอนแรกคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราแบบปิดม่านแล้วทำเป็นอีกโซนหนึ่งอีกฉากหนึ่งอะไรเงี้ยจบยังไม่ได้ใช้ inspiration ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราคิดก่อนว่าเราทำมาเพื่ออะไรจุดประสงค์แรกคือเอาไว้นั่งทำงานใช่ไหมแต่จุดประสงค์2ที่สำคัญมากๆก็คือเอาไว้ถ่ายรูปโจทย์ของเราคือตรงนี้ต้องถ่ายรูปได้ทุกมุมอยากให้ทุกที่มันตอบโจทย์ที่แบบถ่ายได้ทั้ง product แล้วก็ถ่ายได้ทั้งตัวเองตัวเราเองอะไรเงี้ยที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วมันก็แบบทำงานให้เราได้ดีมากคิดถามว่าอะไรนะ ฝั่งนี้ก็คือมันมีหน้าที่แบบเอาไว้ใช้งานจริงๆเพราะว่าเราของเสื้อผ้าเยอะแล้วก็เผื่อถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะนี่เป็นราวจากอีเกียนะเป็นอีเกีย X Greyhound ก็เป็นราวที่น่ารักมากแล้วก็อันนี้คือกดจากแบบ Shopee Lazada อะไรเงี้ยหาแบบง่ายๆเลยที่ง่ายที่สุดแล้วก็ถูกมากเรามีรูปด้วยนะรูปนี้จากของ Eve นะเป็นรูปที่เราซื้อจากปีที่แล้วเป็นแบบโครงการของ Breeze เป็นโครงการที่ขายรูปศิลปินเพื่อเอาเงินไปบริจาคให้กับคุณหมอช่วยเรื่องโควิดอะไรเงี้ยก็เราซื้อรูปของ Eve มาริสามานะคะก็ปีนี้เราเอารูปขายด้วยไม่รู้ใครได้ซื้อบ้างเปล่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันอันนี้คนถามเยอะเหมือนกันนะกระจกที่เราชอบมากและแบบมันก็หนักมากเหมือนกันอย่างที่บอกว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าประหยัดได้แล้วก็จะประหยัดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่มันก็มีความแบบมีราคาเหมือนกันนะคะก็คือสั่งร้านกระจกแถวสะพานควายค่ะก็คือแถวหน้าออฟฟิศเรานี่แหละก็คือให้พี่เขาตัดตามแบบที่เราวาดซึ่งอันนี้เราวาดเองนะถ้าจะให้พูดอันนี้ก็เป็นกระจกที่เราดีไซน์เองมันพูดได้ใช่ป่ะใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เราวาดเองกับมือก็คือเราซื้อกระดาษแบบกระดาษแผ่นใหญ่ๆมาค่ะแล้วเราก็วาดขนาดว่าจะเอาสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่แล้วเราก็วาดตีเส้นเอาเลยด้วยความที่อยากประหยัดตอนแรกถามราคามามันเป็นราคาประมาณนึงก็คือถือว่าถูกกว่าท้องตลาดเพราะแบบเราเคยถาม IG แบบ IG เป็นหมื่นนะถามเขาประมาณ 6,000 แต่พอไปทำจริงๆก็คือประมาณ 8,000 กว่าบาทก็แพงกว่าที่คิดไปนิดนึงแต่ว่าก็ถูกกว่าร้าน IG ก็ถือว่าเราประหยัดได้ไปนิดนึงค่ะแค่ประหยัดได้นิดหน่อยก็สบายใจละอินสไปก็ช่วงปีที่ผ่านมาเราก็แบบเราก็ชอบเล่น IG ดู IG ดูดีไซน์ดูนู่นนี่แหละช่วงหลังก็รู้สึกว่าชอบแนวความปารีเซียงชอบความแบบแกนิเนเวียนอะไรเงี้ยชอบอะไรฟิลนั้นชอบดูแบบบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์ฝั่งนั้นบ่อยมีใส่คิ้วบัวแล้วก็เล่นสีถ้าเราจะไปจัดเต็มแบบเขาไปเลยมันก็หนึ่งมันก็ต้องใช้เงินเยอะก็มีแค่คิ้วบัวฝั่งเดียวก่อนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโล่งๆเผื่อเราถ่ายรูปใช่ไหมมันจะได้ไม่เบื่อมันจะได้มีหลายมุมอะไรเงี้ยมีโชว์ของต่างๆนะเพื่อความสวยงามนี้ใส่ดินสอที่สำคัญคือต้องมีของ Lady ของเรา Lady in the Tramp นี่ก็เป็นชั้นวางของนะคะแมกกาซีนเป็นอีกสิ่งที่เราชอบแล้วก็ชอบดูแล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันก็ได้ใช้กับการทำงานของเราเหมือนกันแต่เราชอบเปิดดูรูปในแมกกาซีนเนี่ยมันจะได้อีกฟิลนึงที่ต่างจากการแบบดูรูปใน Pinterest ดูรูปใน IG อะไรเงี้ยบางอย่างก็เป็นหนังสือ invitation ของ Chanel นะคะที่เป็นแบบให้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยมีหนังสือภาพ Jackie Moose อันนี้ก็เป็นของ Prada นะคะอันนี้ก็เป็นแมกกาซีนเมืองนอกต่างๆก็ของไทยก็มีด้วยอันนี้ก็เป็นน้องในตระกูล Decoller ของเราก็มีสีเหลืองไว้ตรงนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เราคิดไว้ในการทำห้องเนี้ยก็คือของทุกอย่างในห้องเนี้ยต้องเคลื่อนที่ได้ทีนี้คือย้ายได้เพื่อเปลี่ยนมุมถ่ายรูปเพื่ออะไรนู่นนี่ซึ่งไอ้พวกอย่างนี้ก็ย้ายได้แต่ว่าชั้นวางของกับกระจกก็มันก็หนักแล้วก็ความจำเป็นยังไม่ค่อยมีก็เลยยังไม่ค่อยได้ย้ายเท่าไหร่อันนี้น่ารักมากเป็นโปสเตอร์ Lady and the Tramp ชิ้นนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เรากรี๊ดมากเราได้มันเป็นของขวัญนะคะจากพี่บาสแล้วก็น้องขิมคือพี่บาสเนี่ยทำร้านโปสเตอร์นะคะชื่อ Poster District ตอนแรกแบบนางบอกว่าเนี่ยมีโปสเตอร์ Lady and the Tramp อยากจะให้ตอนแรกก็คิดมันก็ขนาดโปสเตอร์คงเล็กๆเนาะแต่พอของจริงมาคือแบบใหญ่มากแล้วก็เป็นโปสเตอร์ Lady and the Tramp เวอร์ชันฝรั่งเศสกรี๊ดมากเลยอันนี้คือสิ่งนี้ต้องอยู่ในห้องของเราขอบคุณพี่บาสและน้องขิมมากนะคะที่แบบเห็นแล้วนึกถึงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นของเป็นน้องใหม่แต่ความจริงอันเนี้ยเป็นของร้านเสื้อผ้าที่พาวทำของร้านฟาวนะคะไม่ใช่ของที่พาวเลือกมาแต่งฝากไว้ก่อนเพราะว่าแบบมันยังไม่ได้มีโอกาสไปออกบูธอะไรเงี้ยโซนนี้คนอย่างเราก็ต้องมีพระพิฆเนศนะคะแอนทีมก็ต้องมี
ตอนที่ห้องโล่งๆอ่ะเราเรียกแบบว่าสินแสมาดูฮวงจุ้ยเลยนะว่าต้องวางอะไรที่ไหนยังไงต้องทำอะไรบ้างต้องแก้อะไรไหมซึ่งสิ่งที่สินแสแนะนำเรานะคะก็คือนี่ค่ะวางพระพิฆเนศตรงนี้เนี่ยเขาขีดไว้ให้ด้วยว่าให้วางองศายังไงซึ่งคนก็เลยจะงงว่ามันดูองศาแปลกๆเนาะจะตรงเข้าไปหาประตูหน้าห้องนะคะเราก็ความมูคู่แฟชั่นไม่ต้องไปดูกันร้านนี้ก็เป็นตู้เก็บเอกสารต่างๆตู้ชั้นหนังสือแล้วก็ตู้นี้อีเกียอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เราใช้งานบ่อยมากนะคะก็เป็นโซนนี้เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ถ่ายรูปดีเพราะว่ารับแดดซึ่งแสงจะเข้าตอนนี้ดีแก๊งเก้าอี้อื่นๆอีกของเราเยอะมาก เยอะมากส่วนใหญ่ก็คือมาจาก North Republic นะจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเคยนับปะเพิ่งเคยนับเมื่อกี้มี7ตัวยังไม่หยุดเดี๋ยวจะมีอีกเดี๋ยวจะมีน้องคนนี้ขออนุญาตยกน้องแพนตันแชร์นะคะตัวนี้น่ารักมากตัวนี้เป็นตัวที่เราเห็นบ่อยใน IG ต่างๆแล้วเรารู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมีตัวนี้ในห้องเราแล้วก็ไปเจอว่าที่ North Republic มีสีฟ้าถ้าเกิดออริจินอลของมันจริงๆจะเป็นวัสดุที่แพงกว่านี้ซึ่งอันนี้เป็นพลาสติกมันก็ราคาน่ารักซื้อได้ง่ายแล้วสีก็น่ารักเราก็เลยสั่งอันนี้มาอีกตัวนะคะเป็นสีชมพูน้องกำลังมารออีก4 เดือนซึ่งตัวเนี้ยตอนที่สั่งก็รอประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเก้าอี้ที่เรียกว่าไอคอนิกเก้าอี้เหมือนกันก็คือ7 Series นะคะเราจะมีป้ายทุกอย่างเก็บไว้อะเราอยากให้แบบเขาอยู่ตอนแรกคือก็อยากได้แต่แบบราคามันก็ค่อนข้างสูงสำหรับเก้าอี้1ตัวแต่ว่าตอนช่วงปลายปีค่ะนางเซลโต๊ะตัวเนี้ยเป็นโต๊ะตัวแรกๆเลยที่ได้มาอยู่ในห้องนี้จากร้าน IG นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นของเกาหลีอะไรเงี้ยก็น่ารักอันนี้ก็เป็นของเฮตัวนี้ก็ของเฮเหมือนกันนี่อันนี้ก็ฟริตซ์ฮัสเซนแบรนด์เดียวกันอันนี้ก็ของเฮต่อไปอันนี้เป็นอีเกียอันนี้เป็นอีเกีย X Greyhound ค่ะอันนี้น้องเลดี้อันนี้ก็จากร้าน IG ถ้าแบบสมมติเวลาจะถ่ายอะไรอะเราก็จะดันทุกอย่างเข้าไปอยู่อีกมุมนึงเพื่อใช้ตรงนี้ถ่ายใช่ปะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่น่ารักแล้วก็คิดนานเหมือนกันว่าจะซื้อดีไหมก็เป็นของ Decoller นะคะเป็นเวอร์ชันใหญ่ซึ่งอันนี้ก็คืออเนกประสงค์นะสามารถวางของได้นั่งได้ก็จำเป็นมีคู่สีฟ้ากับน้องสีฟ้าของเราก็ต้องมีต่อไปค่ะเป็นโซนที่เราชอบที่สุดแล้วก็รอคอยนานที่สุดแล้วก็แบบตัดสินใจว่ามันต้องมีเพื่อให้ห้องนี้มันสมบูรณ์ท่าดาเชิญค่ะวันที่เราไปสั่งและจ่ายตังค์อะไม่กล้าบอกพี่แทนเพราะแบบโดนว่าแน่ๆโดนดุแน่ๆเลยมันก็เป็นคนที่เก็บอะไรไม่ค่อยอยู่หรอกสั่งแล้วมันก็ต้องเล่าออกมาก็โดนดุนิดหน่อยนี่เลยไม่ใช่ตังค์พี่แทนนี่น้องโทโก้โซฟานะคะคือครั้งแรกที่เราเห็นโซฟาอันเนี้ยเราเห็นจาก IG ของอินฟลูเอนเซอร์เดนมาร์กที่เราชอบเราก็ชอบดูคนนี้แล้วเขาแต่งห้องน่ารักไงแล้วแบบเราก็เห็นว่ามันมีโซฟาอันนี้อยู่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเอาสิ่งนี้ออกจากหัวได้เลยอะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าก็แค่ดูเล่นๆไม่ได้คิดอะไรรู้สึกว่ามันเกินตัวไปแล้วมันก็เวอร์ไปสำหรับที่เราจะมาแค่ทำห้องสตูดิโอเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาโซฟาอื่นๆที่ราคาน่ารักแอฟฟอร์ดได้ใช่ป่ะแต่มันไม่มีเลยไม่มีอะไรที่มันจะมาแทนที่สิ่งนี้ได้สุดท้ายเราก็ไปเจอว่ามันมีคนนำเข้ามาได้ก็คือร้านบาร์รี่พอไปดูของจริงคือของจริงเขามีเป็นแบบมีเป็นหนังอะไรเงี้ยซึ่งหนังเราไม่ชอบแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันสามารถสั่งตัดได้แล้วเขาก็แบบกางผ้าให้เราเลือกก็ไปเจอนี่จากสีชมพูแล้วทำไมต้องเป็นสีชมพูก็เขาชอบสีชมพูมันก็ไม่มีสีไหนที่มันจะเป็นเราที่สุดเนาะถ้าเราจะเลือกสิ่งหนึ่งที่มี1ชิ้นแล้วเป็นเราแล้วมันก็เป็นสีชมพูโทนที่แบบใช่มากเลยอะน่ารักมากอันนี้ก็คือตัดสินใจช่วงหนึ่งเหมือนกันว่าแบบจะเอาดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเราไม่เคยแต่งห้องเองเข้าใจปะไม่เคยมีห้องของตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันครั้งนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้มีห้องที่เราจะสามารถแต่งเองได้วะเอาไปเลยได้เป็นโซฟานี้มาค่ะยากขนาดนี้ราคามันต้องเอ็กซ์คลูซีฟมากถึงกับพี่แทนดูคือตอนแรกไม่คิดว่าจะซื้อเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ซื้อของแพงพูดเลยเราไม่ใช่คนที่แบบซื้ออะไรเลื่อยเปื่อยหรือแบบคือเราคิดเยอะมากในการซื้อแต่ละอย่างอันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ต้องเป็นอันนี้คือเขาจะมีหลายตอนนะเขาจะมีแบบตอนเดียวคืออันนี้ใช่ไหมเป็นก้อนเดียว2 ตอน3 ตอนมีเป็นคอร์เนอร์อะไรเงี้ยราคาไทยประมาณ200,000นิดๆอันนี้คือรวมนำเข้ามาถึงที่นี่ประมาณตัวนี้นะคะรอนาน6 เดือนอันนี้คือมาจากฝรั่งเศสคือตอนแรกพี่เขาบอกว่าประมาณ4 เดือนก็อาจจะได้พอมันติดโควิดนู่นนี่มันก็ช้ากว่าจะขนส่งกว่าจะทำก็เลยนานไปอีกดีใจมากที่ได้มาเพราะเขาก็มาเติมห้องของเราให้สมบูรณ์ได้เลยโต๊ะนี้ก็เป็นอีกโต๊ะที่ฮอตฮิตที่แบบคนถามกันเยอะแล้วก็มาตั้งแต่แรกๆของเราเลยเป็นโต๊ะที่เราสั่งทำค่ะสั่งทำใหม่คือเราก็มีเรฟมาว่าอยากได้แบบไหนแล้วเราก็ให้ดีไซเนอร์ที่เรารู้จักดีไซน์ให้เขาก็ออกแบบมาหลายแบบให้เราเลือกแล้วเราก็มาจิ้มแบบนี้ซึ่งอันนี้อันนี้แปลกเฮ้ยเพิ่งเห็นเดี๋ยวว่ากัน
อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากประหยัดอีกแล้ว เราก็ให้โจทย์ไปว่ามันอยากให้เคลื่อนย้ายได้เขาก็แบบดีไซน์มาว่าให้แผ่นนี้ยกได้แล้วก็อันนี้ก็ไม่หนักมากนู่นนี่แต่ตอนที่ราคาเขาเอามาให้เราอะเกินงบที่เราตั้งไว้ ตอนแรกที่เราเขียนมาประมาณ 30,000 ถ้าสมมติแผ่นอันเนี้ยแผ่นมาร์โบแผ่นพี่พาวไปหาเองได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ก็ทำแค่ขาตั้งเนี่ยก็10,000ด้วยความอยากประหยัดใช่ไหมก็เลยไปหามาร์โบมาเองซึ่งมาร์โบที่ได้มาก็ 2,000 กว่าบาทเองนะก็ถูกมากก็แปลว่าอันเนี้ยก็คือ 12,000 แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นก็คือประหยัดแต่ไม่มีความรู้พี่พนักงานของที่ร้านมาร์โบเนี่ยเขายกมาแล้วพอเขามาถึงเขาบอกว่าวางตรงนี้ไม่ได้เลยครับวางไปนะคะเอาแก้ววางแตกมาร์โบแตกแน่นอนเราก็แบบอ้าวจริงเหรอแบบไม่รู้มันแตกได้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกคนดีไซน์โต๊ะอย่างเงี้ยว่าแบบต้องให้ทำที่กั้นอะอย่างเงี้ยเพื่อวางรับน้ำหนักมาร์โบอีกทีหนึ่งคือตอนนี้ก็มีอายุอยู่มาได้ประมาณนึงก็ถือว่าโอเคแต่แบบเข้าใจปะคือสุดท้ายคือเคลื่อนย้ายยากลำบากแต่แบบจะให้ใครเคลื่อนย้ายทีก็ต้องระวังต้องถือ2คนต้องอะไรเงี้ยอีกหนึ่งสิ่งที่อยากประหยัดแต่ว่าผิดพลาดถ้าเกิดเอามาร์โบเทียมที่เขาบอกว่า 30,000 ก็อาจจะจบแล้วอาจจะง่ายละอาจจะยกเบาๆเลยอะไรเงี้ยอีกหนึ่งสิ่งที่คนถามเยอะมากถามเยอะจริงๆก็คือนี่ค่ะพรมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มาตั้งแต่แรกเหมือนกันแล้วเรามองว่ามันจะเหมาะกับโซฟาแล้วก็โต๊ะคือน้องพรมคนนี้ซึ่งน้องพรมคนนี้ก็คือพรมอีเกียค่ะตอนมาน้องขาวๆอยู่นะตอนนี้ก็คือดำแล้วห้องนี้เนี่ยความจริงก็คือเป็นห้องที่แบบแทบจะเป็นทุกอย่างสำหรับเราเลยอะแบบเรามาเป็นไทม์อยู่ที่นี่แทบจะมากกว่าอยู่ที่บ้านอีกนะคะทำงานถ่ายรูปถ่ายโปรดักต์มาแฮงเอาท์กับเพื่อนมานั่งเล่นนั่งชิลนะคะเหมือนเป็นไอเดียให้หลายๆคนดูว่าแบบเราเลือกที่จะแต่งห้องยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็ซื้อตามกันได้เลยค่ะแล้วก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะก็ถามกันมาได้เลยค่ะเดี๋ยวพอจะตอบนะคะแล้วก็อยากให้ทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะบาย